ไม่ไหวลงน้ำไปแล้วเรียบร้อยสวัสดีค่ะวันนี้ของขวัญจะพาไปเที่ยวที่ไหนคะเกาะเลยค่ะซื้อตั๋วของขวัญได้จ่ายตังค่าตั๋วไหมลูกเด็กใช่ไหมเมื่อกี้ขวัญบอกแม่ตอนเนี้ยก่อนขึ้นเรือใช่ไหมคะขวัญตื่นเต้นไหมคะไม่ตื่นเต้นใช่ไหมคะอันนี้เป็นการขึ้นเรือข้ามเกาะครั้งแรกของขวัญเลยนะคะเนี่ยกลัวค่ะกลัวนิดนึงใช่ไหมกลัวมากกลัวมากกอดแม่ไว้ได้ไหมกอดแม่เพราะว่าขวัญนั่งกับไม่ได้มาเลงครีมกันแดดใช่ไหมคะ เราต้องทาครีมกันแดดกันจะถึงเวลาที่เรือจะออกแล้วนะคะเราก็มานั่งรอเพื่อที่จะขึ้นเรือกันใช่ไหมคะความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะของขวัญตอนนี้เริ่มอยากขึ้นแล้วอะค่ะเริ่มอยากขึ้นแล้วใช่ไหมคะวันนี้เรามีผู้เดินทางมาด้วยมีใครบ้างคะมีสมาชิกคือพี่ปิ่นป้านายแล้วก็แม่หนิงนะคะไปกัน4 คนนะคะเราต้องช่วยกันดูแลตัวเองใส่แมสตลอดเวลาโอเคไหมคะขึ้นรถ2 แถวแบบนี้ไปนะคะรถ2 แถวแล้วนะคะก็ใส่หมวกนิดนึงแดดร้อนนะคะแดดร้อนมากเลยป้ามากเดินลงมาข้างล่างแล้วตอนนี้เราก็ต้องใส่เสื้อชูชีพนะคะตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนเรือแล้วนะคะของขวัญเรียนลูกเพลงก็เริ่มหายตื่นเต้นแล้วอยากไปนั่งกับพ่อบ้างใช่ไหมคะนั่งเรือมาประมาณ10 นาทีแล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ไม่กลัวแล้วน้ำทะเลสีสวยมากแม่ขอถามความรู้สึกขวัญหน่อยตอนนี้ขวัญรู้สึกยังไงบ้างคะรู้สึกอยากลงไปแล้วอะค่ะโอเคตอนนี้เราก็มาถึงเกาะเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้มาถึงแล้วนะคะของขวัญสวัสดีพี่ผีเสื้อสมุทรสิคะสวัสดีนางยักษ์ยังสวัสดีพี่ผีเสื้อสมุทร นี่เราก็มาอยู่ที่หาดทรายแก้วแล้วนะคะตรงนี้หาดทรายแก้วคือตรงนี้เหตุที่เขาเรียกว่าเกาะเสม็ดเพราะว่าบนเกาะนี้มีต้นเสม็ดอยู่นั่นเองเขาบอกว่าในอดีตพื้นที่บนเกาะแห่งนี้มีต้นเสม็ดขาวและเสม็ดขุนขึ้นอยู่จำนวนมากจึงถูกเรียกว่าเกาะเสม็ดนะคะนี่มาถึงหาดทรายแก้วแล้วของขวัญจะนั่งทรายแล้วนะคะเมื่อกี้วันนี้แทนต้องไปสวยมากเลยค่ะใช่เขาเล่นน้ำเยอะแยะเลยแต่ว่าก็ยังถือว่าน้อยเพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะคะขวัญอย่าลืมรองเท้าหนูลูกถอดรองเท้าด้วยอันนี้จะทิ้งดิ่งแล้วเนี่ยตัวเนี้ยจะลงน้ำอย่างเดียวเลยนะคะคนนี้ใช่ทรายขาวผมชื่อหาดทรายแก้วจริงทำแก้วแตกแก้วเยอะๆใส่แก้วเอาแล้วถอดรองเท้าแล้วใจไม่ไหวลงน้ำไปแล้วเรียบร้อยลูกสาวลงน้ำไปแล้วเรียบร้อยเหรอคะลูกมาแม่ถือหัวมาให้แต่มันแดดร้อนมากเลยนะลูกถอดแมสออกก่อนไหมโอ้ไม่สนใจนะเด็กไม่รู้จักร้อนไปเลยปะเป็นยังไงคะสนุกไหมคะสนุกสนานเล่นอยู่คนไม่รู้จักร้อนเลยนะคะ